แบรนด์สกินแคร์อะไรบอกให้คนใช้น้อยๆแต่ออกสกินแคร์ซะเยอะแบรนด์สกินแคร์อะไรเกลียดวัสดุพลาสติกแต่สั่งผลิตไปแล้วกว่าล้านขวดแบรนด์สกินแคร์อะไรไม่ชอบขยะใช้แล้วทิ้งแต่ออกโทนเนอร์แพ็คก็อิงกุไงครับตั้งแต่วันแรกเราเป็นแบรนด์ที่ออกมาท้าทายความเชื่อผิดๆของวงการสกินแคร์ที่ทำให้ทุกคนเนี่ยสับสนเพราะแก่นหลักของปัญหาที่ผู้บริโภคทุกคนเจอคือมีตัวเลือกเยอะเกินไปมีการตลาดสุดโต่งเกินไปมีข้อมูลที่เข้าใจยากจนเกินไปทำให้สุดท้ายแล้วเนี่ยหลายๆคนประโคมเยอะแล้วก็ผิวพังไม่ได้แค่พังกับผิวนะแต่พังกับโลกด้วยการหันมาทำแบรนด์ตั้งแต่แรกเราถามตัวเองนะครับว่าเราจะกลายเป็นส่วนหนึ่งของปัญหานี้หรือไม่ยังไงไม่มากก็น้อยแหละแต่เราตั้งปณิธานไว้ตั้งแต่ day 1ว่าเราจะโปร่งใสที่สุดในการสื่อสารตรงไปตรงมากับผู้บริโภคและทำอย่างเต็มที่เพื่อสร้างความเปลี่ยนแปลงที่พวกเราเองอยากเห็นในวงการนี้กล้าพูดในสิ่งที่แบรนด์อื่นไม่กล้าลงทุนในสิ่งที่คนอื่นเขาไม่ทำแต่ก็กล้ายอมรับในศักยภาพแล้วก็ขีดจำกัดของตัวเองด้วย4 ปีที่ผ่านมานี้เราทำอะไรมาบ้างเราลงทุน30 ล้านกับแคมเปญ Stop Skincare Overdose ที่ขึ้น BTS กับ Billboard ทั่วกรุงเทพแต่แทบจะไม่เห็น Product หรือว่าโลโก้ของเราเลยขอให้ผู้บริโภคแค่ได้ฉุดคิดและเปลี่ยนพฤติกรรมตัวเองให้ใช้น้อยลงเซฟผิวโดยลดขั้นตอนเราออกสกินแคร์ทั้งหมด16 ตัวแต่ห้ามให้ลูกค้าเนี่ยใช้พร้อมกันเลือกเฉพาะที่จำเป็นและสอนทำสกินไซคลิงให้ผิวไม่พังเรายังคงเป็นแบรนด์ไทยแบรนด์เดียวที่ลงทุนมหาศาลเพื่อใช้วัสดุพลาสติกรีไซเคิล PCR ในบรรจุภัณฑ์ทุกชิ้นเพราะเรารู้ว่าพฤติกรรมคนไทยน้อยคนที่จะแยกขยะอย่างน้อยเนี่ยพวกเรารีไซเคิลมาให้แล้วตอนต้นน้ำเราสอนวิธีแยกขยะคอลแลบกับศิลปินและครีเอเตอร์ระดับประเทศเพื่อรณรงค์เรื่องการรีไซเคิลและลดการบริโภคเพื่อสภาพแวดล้อมเราทำโปรแกรมรับขยะคืนเพื่อรับส่วนลดร่วมโปรแกรมแยกขยะกับกทมเพื่อให้คนในแต่ละเขตเนี่ยอินกับการส่งขยะคืนทุกเดือนและล่าสุดไปช่วยร่างกฎหมายการจัดเก็บขยะระดับประเทศเราให้มุมมองในฐานะผู้ประกอบการที่เห็นพฤติกรรมการใช้ของคนมากที่สุดว่ากฎหมายเนี่ยควรแก้จุดไหนก่อนเพราะเป้าหมายเหล่านี้เนี่ยทำให้ปีนี้อิงกุมีขายแล้วใน148 ประเทศทั่วโลกมีแฟนคลับรอติดตามไม่ว่าจะไปมุมไหนของโลกมีครีเอเตอร์ระดับนานาชาติมากมายที่หยิบขึ้นมาพูดแบบออร์แกนิกเพราะสิ่งที่เราพูดและทำให้เห็นเนี่ยไม่ได้สะท้อนถึงแค่ความต้องการของคนไทยเท่านั้นแต่เป็นเมสเสจที่อิงเชื่อว่าคนทั่วโลกเนี่ยโหยหาเช่นเดียวกันเลยนั่นก็คือแบรนด์ที่โปร่งใสจริงใจเชื่อถือได้แล้วก็เคารพทั้งผิวและโลกแต่เราเป็นธุรกิจแสวงหากำไรนะครับทุกคนเราไม่ใช่นอน profit ไม่ใช่มูลนิธิการกุศลการที่พวกเราจะเปลี่ยนแปลงโลกได้เนี่ยขึ้นอยู่กับการอยู่รอดของตัวเองโดยเฉพาะในอุตสาหกรรมที่แข่งขันกันสูงแบบสกินแคร์เราไม่ได้โลกสวยนะครับเราเลือกหาบาลานซ์ระหว่างอุดมการณ์แล้วก็การทำยอดขายด้วยให้ทั้ง2 อย่างนี้เนี่ยยังสอดคล้องกันได้โดยที่ไม่สูญเสียความเป็นตัวของเราเพราะแบรนด์ที่อยู่รอดไม่ได้จะหวังสร้างความเปลี่ยนแปลงอะไรให้โลกได้ยังไงเมื่อต้นเดือนที่ผ่านมาเราประกาศว่าจะ launch toner pad สินค้าที่ทำให้ลูกค้าของเราหลายคนเนี่ยอาจจะทำไมส่วนชาว X ที่คอยจ้องรอวันคนล้มเพื่อจะได้ซ้ำเติมก็รีบมือไวคอมเมนต์เหมือนมาตามนัดคิดว่าพวกเราไม่ได้คิดหนักก่อนออกหรอพวกเราโตขึ้นมากจากวันแรกครับและการตัดสินใจทุกอย่างเนี่ยคิดมาแล้วแบบรอบด้านจริงๆในเวที่ตรงกับอุดมการณ์ของเราทั้งหมดตั้งแต่ day 1ที่พวกเราตั้งเป้าว่าอยากจะเป็นแบรนด์น้องใหม่ที่เข้ามา disrupt วงการนี้จริงๆทุกคนรู้ว่าไม่มีใครแอนตี้ผลิตภัณฑ์อย่าง sheet mask เท่ากับอิงแล้วถ้าพูดกันตรงๆเนี่ย sheet mask หรือว่าแม้แต่ toner pad เองเนี่ยมันก็คือขั้นตอน moisturizer อย่างนึงส่วนตัวเนี่ยอิงจะแนะนำให้ทุกคนเนี่ยใช้ moisturizer ในขั้นตอนโลชั่นหรือว่าครีมเป็นประจำเพราะมันก็ทำหน้าที่คล้ายๆกับ toner pad หรือว่า sheet mask โดยที่ไม่ได้สร้างขยะใช้แล้วทิ้งหรือว่า single use แบบมหาศาลอิงก็คงพูดสิ่งนี้ไปจนวันอ่อมนะครับเชื่อว่าทุกคนทราบดีนะครับว่าอิงเนี่ยพยายามเปลี่ยนพฤติกรรมผู้บริโภคขนาดไหนใน 5-6 ปีที่ผ่านมาแต่สุดท้ายในฐานะอินฟลูคนหนึ่งเนี่ยอิงคิดว่าอิงก็ผลักดันฝั่งผู้บริโภคได้แค่ถึงจุดหนึ่งนั่นแหละแต่ในฐานะคนที่ทำโรงงานแล้วก็คนที่ทำแบรนด์ที่ตอนนี้ก็โตมาถึงจุดหนึ่งแล้ววันนี้พวกเรามีโอกาสมองกลับมาที่ฝ่ายผู้ผลิตอย่างจริงจังไม่ใช่แค่ผลักภาระทุกอย่างให้ผู้บริโภคอย่างเดียวเหมือนหลอดกระดาษทุกคนผู้บริโภคทุกคนเนี่ยต้องทนใช้หลอดยุ่ยไม่งั้นเนี่ยโดนสังคมตราหน้าว่าไม่รับผิดชอบแต่หันไปอีกทางนึงเจ้าของโรงงานหลอดนั่ง private jet ครั้งเดียวปล่อยคาร์บอนเท่ากับการผลิตหลอดประมาณ100,000 ล้านหลอดแล้วมั้งชีวิตคนเราในวันหนึ่งเนี่ยมันมีเรื่องให้เครียดเยอะขนาดไหนแล้วยังต้องลดการบริโภคต้องลดการใช้โทนเนอร์แพดหรือว่าชีทมาสที่บางครั้งเนี่ยเป็นสิ่งเล็กๆที่สามารถสร้างความสุขให้พวกเราได้ในวันหนึ่งแค่เพราะมันไม่ดีต่อโลกหรออิงเลยมองว่าใช่ผู้บริโภคต้องลดถึงจุดหนึ่งแต่ถ้าผู้ผลิตสามารถแก้ไขได้อย่างตรงจุดมากขึ้นโดยรับผิดชอบต่อสิ่งแวดล้อมมากขึ้นด้วยล่ะเราเห็นทุกคนใช้โทนเนอร์แพดเป็นขั้นตอนมอยส์เจอไรเซอร์เยอะขึ้นทุกวันเป็นหมวดของมอยส์เจอไรเซอร์ที่โตเร็วที่สุดใน2 ปีที่ผ่านมาทั้งออนไลน์แล้วก็ออฟไลน์ถามตัวเองว่าถ้าเกิดเราทำให้มันดีต่อโลกได้ล่ะทำเป็นแบบอย่างทำให้เป็นตัวเลือกใหม่ให้กับผู้บริโภคพวกเราก็เลยลงมือทำใช้เวลาเป็นปีพวกเราเอาสาหร่ายกับเยื่อไม้ยูคาลิปตัสมาทำสามารถย่อยสลายได้ทันทีเมื่อทิ้งลงถังขยะและได้ผ่านการทดสอบ Bio
biodegradability ของ SGS ซึ่งเป็นมาตรฐานระดับสากลที่โหดที่สุดในด้านนี้พิสูจน์แล้วว่าย่อยสลายได้ภายใน 45 วันเท่านั้นซึ่งผลที่ออกมาเนี่ยถือว่าดีมากๆเลยนะครับสำหรับการทดสอบที่เป็น gold standard อันนี้ตัวผ้าของแพดเนี่ยทำมาจากใยยูคาลิปตัสโรงงานที่ทำเนี่ยเป็นเบอร์ 1ของโลกในด้านการลดคาร์บอนแล้วก็ความยั่งยืนอันนี้เนี่ยกล้าพูดได้แบบเต็มปากเลยนะครับเขาปลูกต้นยูคาลิปตัสใหม่เพื่อทดแทนทุกต้นที่ตัดเพื่อมาทำใยและไม่ตัดจากพื้นที่สงวนด้วยใช้น้ำในการผลิตน้อยกว่าผ้าคอตตอนทั่วไปถึง 95% และปล่อยคาร์บอนน้อยกว่า 50% โรงงานเนี่ยเขาตั้งเป้าเป็น net zero carbon emission เร็วๆนี้ด้วยแม้กระทั่ง solvent หรือว่าสารเคมีทั้งหมดที่ใช้ในกระบวนการสกัดเนี่ยยังเป็นแบบระบบ closed loop หมายความว่าเคมี 99.8% เนี่ยถูกนำกลับมาใช้ใหม่ในระบบเดิมห้ามปล่อยทิ้งสู่สภาพแวดล้อมเลยเป็นโรงที่เขาเนี่ยได้รับรางวัลการันตีความยั่งยืนสูงสุดจากทั้ง EU US แล้วก็ออสเตรเลียเลยส่วนตัวสาหร่ายเนี่ยเราพัฒนาโดยทีมที่เกาหลีเป็นเทคโนโลยีใหม่ที่นำสาหร่ายแดงกับสาหร่ายเขียวจากทะเลญี่ปุ่นเนี่ยมาแปรรูปเป็นเนื้อเจลธรรมชาติแบบนี้เอามาทำอะไรนะหรอมาเคลือบแผ่นผ้ายูคาลิปตัสของพวกเราไงล่ะเพราะสาหร่ายเนี่ยมีคุณสมบัติดูดซึมน้ำได้ดีมากๆเป็นคล้ายๆกับฟองน้ำธรรมชาติเลยสิ่งที่ได้เนี่ยก็คือโทนเนอร์แพดเนื้อเจลดึงๆแบบนี้นะครับที่อุ้มน้ำได้มากกว่าวัสดุแผ่นทั่วไป2เท่าแถมยังเกาะผิวแบบแนบสนิทไม่ไหลจากหน้าด้วยนะครับเวลาแปะลงไปปุ๊บมันกลืนไปกับผิวเลยนะครับแทบจะมองไม่เห็นเลยว่ามีแผ่นแปะอยู่ส่วนแพคเกจิ้งทั้งหมดเนี่ยเราทำจากวัสดุรีไซเคิล PCR และ RPET ทุกชิ้นส่วนทุกคนแม้กระทั่งตัวพลาสติกกันแผ่นไหลตอนขนส่งตัวนี้ที่หลายๆคนมองข้ามเนี่ยยังเป็นพลาสติกรีไซเคิลเลยนะครับมาดูส่วนผสมและวิธีใช้กันต่อเลยแน่นอนว่าโทนเนอร์แพดเนี่ยเป็นสินค้าที่ไม่ได้จำเป็นนะครับแต่ว่าเป็น nice to have สกินแคร์ที่จำเป็นในชีวิตเนี่ยมีแค่ moisturizer cleanser แล้วก็กันแดดที่เหลือเนี่ยเลือกเสริมได้ตามต้องการเลยเห็นอิงกูออกสกินแคร์เยอะแบบนี้เนี่ยไม่ได้หมายความว่าต้องซื้อหรือว่าต้องใช้ทุกตัวนะครับอย่างโทนเนอร์แพดตัวนี้ก็เป็น moisturizer อย่างหนึ่งนั่นแหละแค่ตัวนี้เนี่ยเขาอาจจะมี occlusive effect นะครับช่วยเพิ่มความชุ่มชื้นได้แบบรวดเร็วกว่าหรือบางคนแค่อาจจะชอบความสดชื่นความผ่อนคลายความ treat yourself ของการใช้แพดนั่นเองใครอยากฟังอิงอธิบายว่าโทนเนอร์แพดคืออะไรใช้ยังไงจำเป็นไหมแบบเต็มๆเนี่ยสามารถกดดูได้ในคลิปนี้เลยนะครับส่วนใครที่ชอบ moisturizer แบบเนื้อเจลโลชั่นหรือว่าครีมที่มาในหลอดหรือว่ากระปุกเนี่ยก็ไม่ต้องรู้สึกกดดันที่จะต้องซื้อสิ่งนี้เลยมีอีกหลากหลายออปชั่นมากๆเลยให้เลือกในตลาดเรามี2สูตรให้เลือกด้วยกันนะครับซึ่งทั้ง2เนี่ยเราส่งวิจัยแบบ in vivo ราคาแรงมากสูตรสีฟ้าเนี่ยลดอุณหภูมิผิวได้ 3.72 องศาส่วนสีชมพูลดได้ 3.67 องศาเวลาแปะเนี่ยผิวมันจะเย็นสดชื่นมากเลยนะครับแต่จะเป็นความเย็นที่ไม่ได้เหมือนกับตัว Aqua Gel ของเรานะอันนี้มันจะเป็นความเย็นเหมือนโทนเนอร์แพดที่แปะแล้วเย็นๆสดชื่นอย่างเดียวนะครับสูตรสีฟ้าเพิ่มความชุ่มชื้นได้ 134.37% ทันทีหลังใช้และสีชมพูเพิ่มได้ 110.99% ทันทีนะครับสูตรสีฟ้าเนี่ยเหมาะกับใครที่ต้องการปลอบประโลมผิวแล้วก็เพิ่มความชุ่มชื้นแบบรวดเร็วใครที่ไปเลเซอร์มากดสิวมาหรือว่าไปออกแดดมาหรือใครที่ต้องการแต่งหน้าติดทนนะครับตัวนี้เนี่ยตอบโจทย์มากเราใช้สารสกัดจากใบผักเสี้ยนฝรั่งจากจังหวัดเชียงใหม่มีคุณสมบัติเป็นแอนตี้ออกซิแดนต์หรือว่าสารต้านอนุมูลอิสระที่ดีมากลดการระคายเคืองแล้วก็ปลอบประโลมผิวลดความแดงได้ด้วยตัวพืชเนี่ยจริงๆมาจากไร่เดียวกันกับที่พวกเราปลูกใบกระเพราที่ใส่ในตัววิตซีเซรั่มเป็นการช่วยส่งเสริมพืชไทยแล้วก็ชาวไร่ไทยด้วยนอกจากนี้ก็มีเพนตาไวติน 1% เราใส่ในเปอร์เซ็นต์ที่มีงานวิจัยรองรับเลยนะครับว่าสามารถช่วยเพิ่มความชุ่มชื้นให้ผิวได้นาน72ชั่วโมงวิจัยบนมนุษย์จริงเรียบร้อยเช่นกันแฟนพันธุ์แท้อิงกุทุกคนอาจจะเริ่มเห็นแพทเทิร์นนะครับว่าเป็นส่วนผสมโปรดของอิงมากใส่ได้หลายงานมากเลยนะครับไม่ว่าจะเป็น cleanser moisture หรือว่า micellar ของเรามีเซรามายด์ไฮลูรอนิกแอซิดคอมเพล็กซ์ 1% ด้วยเป็นเซรามายด์ช่วยเสริมกับป้องกันผิวที่ละลายในน้ำได้นะครับแล้วก็มากับไฮยาช่วยดึงน้ำเข้าผิว2ขนาดโมเลกุล glyceryl glucoside 1.2% นะครับแล้วก็ใส่มาคู่กับพวกน้ำตาลดีๆอย่างเช่น xylitol trehalose แล้วก็ glycerin ตัวพวกนี้เนี่ยเป็น humectant ช่วยเติมน้ำช่วยดึงน้ำเข้าผิวให้ผิวเนี่ยชุ่มฉ่ำมากๆแล้วก็ยังมี prebiotic complex ตัวเดียวกันกับที่อยู่ใน moisturizer ของเราด้วยนะครับเป็นอาหารดีๆให้กับจุลินทรีย์บนผิวของเราทำให้เกราะป้องกันผิวเนี่ยแข็งแรงแล้วก็ผิวมีการอักเสบความแดงน้อยลงเป็นสูตรที่ไม่มีน้ำหอมแล้วก็น้ำมันหอมระเหยเช่นเคยนะครับสูตรสีชมพูตัวนี้เนี่ยทำมาสำหรับใครที่มีปัญหาหน้าหมองเป็นตัวช่วยเสริมผิวกระจ่างใสแล้วก็ผิวไบรท์นะครับซึ่งส่วนผสมในนี้มันน่าสนใจมากทุกคนมีสารสกัดจากใบผักเสี้ยนฝรั่งเหมือนกับในสูตรสีฟ้าเลยแต่ตัวนี้เนี่ยเราเพิ่มตัว Oxy 229 CV มาให้ 2% ชื่อมันอาจจะแปลกๆงงๆนิดนึงนะครับแต่ว่ากลไกเขา Amazing มากเป็นตัวที่วิจัยแน่นมากเรื่องการลดหน้าหมองเขาเอายีสต์มาหมักกับกรดอะมิโนแอซิดหลายตัวซึ่งตัวนี้เนี่ยมันจะมีหน้าที่ผลัดเซลล์ของเราแบบใหม่แบบสับมากอิงว่าน่าสนใจกว่าผลัดเซลล์ด้วยกรดหรือว่าแม้กระทั่งเอนไซม์พีลิ่งก็ตามเพราะกลไกเขาเนี่ยไม่ใช่เป็นการใส่อะไรบางอย่างลงไปเพื่อที่จะผลัดเซลล์โดยตรงไม่ได้พยายามทำหน้าที่ผลัดเซลล์ผิวแทนผิวของเราเหมือนกับการใช้กรดนะครับแต่เขาจะไปกระตุ้นผิวให้ผิวเนี่ยผลัดเซลล์ตัวเองได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้นหลายๆคนอาจจะทราบดีนะครับว่าผิวของเราเนี่ยมันจะผลัดเซลล์ตัวเองได้ประมาณทุกๆ28วันยิ่งเราอายุเยอะขึ้นเนี่ยการผลัดเซลล์มันก็จะช้าลงเรื่อยๆอาจจะเป็นแบบ30วัน35วันทำให้มันเกิดเซลล์ผิวที่ตายแล้วที่ทับถมกันเยอะนะครับแล้วก็หน้าเนี่ยจะดูหมองดูไม่เล่นแสงทำให้ริ้วรอยนี่ดูชัดขึ้นด้วยไม่เป็น glass skin เหมือนแต่ก่อนนะครับเมื่อก่อนเนี่ยเราอาจจะพึ่งการใช้กรดต่างๆเพื่อผลัดเซลล์ผิวแต่บางคนที่มีผิวเซนซิทีฟมากๆแบบอิงเองเนี่ยจะทำไม่ค่อยได้และโดยเฉพาะในรูปแบบ
แพดแบบนี้เนี่ยไม่เหมาะกับการใช้เลยเพราะเขามี Occlusive Effect ช่วยดันสารอยู่ถ้าดันกดแรงๆเข้าไปเนี่ยทำให้หน้าแหกแน่นอนแต่ตัวนี้เนี่ยเขาทำงานโดยการเพิ่มออกซิเจนหรือว่าพูดง่ายคือเพิ่มพลังงานให้กับเซลล์ผิวทำให้เขาเนี่ยมีความกระปี้กระเป๋ามากขึ้นก็เลยทำให้เซลล์ผิวเนี่ยผลัดตัวเองได้เร็วขึ้น 25% โดยที่เราไม่ได้ต้องใช้กรดหรือว่าสครับอะไรเพื่อผลัดเซลล์เลยพิสูจน์โดยวิจัยแบบ in vivo บนผิวมนุษย์จริงมาเรียบร้อยนะครับเราใส่ออกซิ229มา 2% คู่กับไนซินามายด์ 5% เพราะว่ามีงานวิจัยแบบ synergistic effect นะครับชี้ว่าส่วนผสม 2 ตัวนี้อยู่คู่กันเนี่ยเห็นผลเรื่องความกระจ่างใสได้แบบทวีคูณวิจัยชี้ว่าหลังจาก4อาทิตย์เนี่ยสีผิวจะอมชมพูมากขึ้น 33% แล้วก็ลดจุดด่างดำได้ 14% ผิวของเราเนี่ยก็จะดูเงาดูเล่นแสงแล้วก็ไม่หมองนะครับมี licorice root extract มาให้ 0.2% ใส่มาคู่กับตัวสารสำคัญจากตัวรากชะเอมเทศด้วยตัวพวกนี้ก็จะสามารถช่วยเพิ่มความกระจ่างใสได้เพิ่มเติมแล้วก็มี allantoin ช่วยปลอบประโลมผิวกับ betaine ช่วยเพิ่มความชุ่มชื้นให้ผิวด้วยนะครับเป็นสูตรที่ไม่มีน้ำหอมแล้วก็น้ำมันหอมระเหยเช่นเดียวกันสำหรับใครที่อยากลองใช้นะครับเดี๋ยวจะแนะนำรูทีนให้ฟังในช่วงตอนเช้าเนี่ยใช้ตัวนี้เป็นขั้นตอน moisturizer เติมน้ำได้แล้วค่อยตามด้วยเซรั่มตามต้องการส่วนใครที่ผิวแห้งอยากจะใช้ moisturizer ที่มี emollient กับ occlusive ปิดผิวเนี่ยก็สามารถลงต่อได้เลยแต่สำหรับอิงเนี่ยขั้นตอนนี้อาจจะไม่ได้จำเป็นสำหรับคนที่มีผิวมันสามารถลองสังเกตตัวเองได้เลยนะครับและสุดท้ายก็ปิดจบด้วยกันแดดแล้วก็ต่อด้วยเมคอัพได้เลยนะครับสำหรับรูทีนในตอนเย็นเนี่ยหลังล้างหน้าให้ใช้ตัวนี้เป็นขั้นตอน moisturizer เติมน้ำตามด้วยเซรั่มที่เนื้อหนักกว่าได้เลยส่วนใครผิวแห้งหรือว่าต้องการปิดผิวตอนนอนเนี่ยก็ตามด้วย moisturizer เนื้อหนักที่มี emollient กับ occlusive ต่อได้เช่นกันนะครับและนี่จะเป็นโทนเนอร์แพดรุ่นสุดท้ายของเราจุดประสงค์เนี่ยเราอยากจะให้ใครที่ชอบใช้โทนเนอร์แพดอยู่แล้วไม่ต้องรู้สึกผิดกับการใช้สิ่งนี้และก็หวังว่าจะทำให้ทุกคนเนี่ยเข้าใจนะครับว่าทำไมพวกเราแบรนด์อิงกุถึงตัดสินใจทำโทนเนอร์แพดออกมาขายเราไม่ได้เคลมว่ารักโลกที่สุดไม่สร้างขยะเลยและเราก็ไม่เคลมด้วยว่าแบรนด์อื่นเนี่ยเขาไม่รักโลกนะครับแต่สำหรับพวกเรานี่คือการแก้ปัญหาแบบ practical ที่สุดไม่ใช่แค่พูดหรือว่าไปบอกให้ทุกคนเนี่ยแก้ไขที่พฤติกรรมการใช้ของตัวเองอย่างเดียวแต่คือการโชว์ให้เห็นในฐานะแบรนด์และเป็นตัวเลือกให้กับผู้บริโภคจริงๆนะครับแบรนด์สกินแคร์อะไรไม่ชอบขยะใช้แล้วทิ้งแต่ออกโทนเนอร์แพดก็อิงกุนั่นแหละครับ